อุ้ยช้าแล้วเนี่ยเวลาอะไรแล้วเวลาอะไรผมไม่เข้าใจเพื่อนกดมาให้ก่อนเลยนะดูทำไมดีกว่าทำไว้ก่อนดีกว่าทางร้านที่เปิดที่ชื่อนี่ดีกว่าเอาบรรยากาศที่ตอนเช้ายังไม่เลยไปดีกว่าเลยละจะมาก่อนจะเริ่มเรียนมีมีจะห้องอีกนะจะมีอะไรจะเริ่มถ้าได้คนเริ่มเรียนได้คนจบการบ้านมาหยิบขึ้นมาแล้วครับเราจะมากันแล้วใช่ไหมอ่านหนังสือหน้าที่หลังจากกินไปพักเที่ยงแล้วไปกินข้าวดีกว่าเราอยู่ก็เราอยู่มา3 นาทีแต่ถ้าเราจบมาเราอยู่มา3วันนี้เราไปกินแมคโดนัลด์กันอาหารไม่ต้องกินหรอกไปกินแมคโดนัลด์กันมีเวลาพัก30 นาทีพี่อาหารกินกันเอาไปสัก500เลยอ่ะไม่ใส่แซ่บเลยวิธีเราจะไม่บนเตียงมากเดินอ้อเรียนพอดี
ผมไม่รู้เรื่องอะไรเลยทุกคนเพราะงั้นรอติดตาม EP 2กันนะคะเดี๋ยวก็จบไปแค่นี้กันติดตาม EP 2ดู